ตอนนี้เรากำลังจะไปที่Reichstag Bundestag นะคะหรือว่าเป็นรัฐสภาของเขาตอนนี้คือนั่งมาเปลี่ยนสายที่ Schloss Bellevue อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้องเหมือนจองเวลาเข้ามาก่อนซึ่งจองได้ประมาณแบบตั้งแต่แบบคือมากกว่า1 วัน 2 วันนะประมาณเดือนหนึ่งถึงมาวัน 2 วันก่อนที่เราจะเข้าแล้วก็จะได้กระดาษแบบนี้มาหน้าตาอย่างนี้แล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าแบบเข้าเมื่อไหร่กี่โมงวันไหนแล้วเราต้องมาถึง15 นาทีก่อนเวลาที่เราบุ๊กไว้เขาอาจจะมีการแบบตรวจ identity เราอะไรเงี้ยว่าเราชื่อนี้ตามนี้จริงไหมเพราะเหมือนเขาเป็น security อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครจะมาอย่าลืมบุ๊กไว้ก่อนถ้าบุ๊กไม่ทันก็แบบมาถึงแล้วก็แบบมาถึงเบอร์ลินแล้วค่อยบุ๊กก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่จะเข้าไปได้เลยนะไปไม่ได้โอเคแล้วก็มาถึงDeutscher Bundestag นะคะหรือว่า Parliament ของเขาแล้วซึ่งเคยนี้เห็นว่าอะไรไม่เห็นโดมเป็นตึกที่เป็นโดมเป็นตึกที่เก่าๆแต่ไม่เป็นโดมใสเพราะว่าตอนนั้นมันถูกถล่มจนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนาะก็มาถึงแป๊บนึงเกือบ15 นาทีเขาบอกว่า at least ต้องมาก่อน15 นาทีก่อนที่เวลาที่เราบุ๊กใช่ไหมเนี่ยอีก5 นาทีก็จะถึง9:15แล้วบุ๊กไว้9:30แต่ว่าอากาศดูแบบครึ้มมากวันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าฝนตกเราก็หลบฝนในนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปฟรีทัวร์เบอร์ลินตอนช่วงกลางวันหรือก่อนช่วงบ่ายอะไรเงี้ยด้านล่างนี้นะคะที่เห็นวงกลมอยู่เนี่ยเป็นกระจกแล้วก็ถ้ามองไปด้านล่างข้างในมันจะเป็นแบบเป็นโซนอะไรเงี้ยซึ่งด้านในมันจะเป็นเก้าอี้สีฟ้าคือทัศนภาพจริงๆของเขาซึ่งพาเลเมนต์ของเยอรมันก็คือมีหน้าที่แบบด้านกฎหมายเลือกชานเซลอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเพื่อนได้สำคัญก็เลยบอกว่าเนี่ยที่ต้องทำให้มันแบบเป็นใสๆเนี่ยก็คือประหยัดไฟด้วย1 2คือแบบว่าสื่อถึงแบบวันนี้อุ้ยจุดสีมีธงด้วยอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกของบุนเดสทากแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะไม่รู้จะเห็นไหมอะแต่จะเขียนว่า Charité เนี่ยจริงๆเหมือนเป็นมาจากถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเอาเข้าในทู Netflix นะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับพยาบาลแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแบบเป็นคล้ายกับ University แบบคณะแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรียนหมอแล้วก็ในปี1989ก็คือมีนายคนหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้แต่ว่าคนพบ tuberculosis ที่นี่นั่นเองนะคะก็คือช่วงประมาณแบบเข้าใจผิดกับจะมาชนช่วงสงครามนี่แหละof the world สุดยอดเลยแซกโซโฟนอันนี้คือเชียร์การ์เทนสวนติดนึงจะเดินไปบาเดนเบอร์เกอร์โชว์อยู่ตรงนี่เนี่ยมาจากรัฐสภานี่คือได้รัฐสภาใหม่นี่ตรงนี้เลยใช่คอลัมน์ที่ว่าเป็นสีทองนะคะข้างบนก็คือเป็นแบบวิกตอเรียเป็นแบบเทพของกรีซที่เกี่ยวกับเพื่อวิกตอรีอันนี้คือฟังมาจากข้างบนเดลิโอส่วนด้านหลังนี้นะคะประตูชัยค่ะแล้วไงคะกั้นเต็มเลยค่ะมันจะมีงานค่ะอีกแล้วค่ะไปดูด้านหน้ากันค่ะถึงแล้วนะคะบาเดนเบอร์เกอร์โชว์และสิ่งที่คนพบเป็นอะไรคะเต็นท์สีขาวและรถเครนและรถบรรทุกอะไรเต็มไปหมดเลยคืออะไรอ่ะที่กั้นอะไรอ่ะเนอะไม่สวยเลยอ่ะ
แต่ว่าแถวนี้นอกจากจะมีประตูชัยแล้วยังมีสถานทูตประเทศต่างๆเช่นฝรั่งเศสนะอันนี้อเมริกามีฮังการีเบลเยียมอะไรเงี้ยแถวนี้เต็มหมดเลยเพราะเหมือนเป็นโซนแบบโซนแล้วอะไรนะสายราชการประมาณนั้นส่วนตอนนี้เรากำลังจะเดินไป Starbucks ของมุมตึกนี้เพื่อจะไปรอฟรีเบอร์ลินทัวร์ประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะครอบคลุมแบบทั้งประตูชัยไปเรื่อยๆแบบเทคพอยต์ชาลีไปเดินไปเรื่อยจะแถวมีเบอร์ลินมิเทิร์นนี่แหละตอนนี้ก็กำลังเดินเข้ามาในHolocaust Memorial แล้วนะคะคือคนสร้างเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าต้องการให้นึกถึงแบบความรู้สึกของคนยิวอะไรเงี้ยนะคะอันนี้แต่ว่าคือ interpretation ที่เคยอ่านมาแต่เนี่ยกำลังเดินเข้าไปแล้วมันจะเป็นเสาคอนกรีตแท่งๆที่แบบสูงไม่เท่ากันมีแบบสูงต่ำพื้นไม่เท่ากันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ interpretation ของตัวเองว่าเพราะอะไรนี่เรากำลังเนี่ยค่ะเดินออกจากTopography des Terreurs ก็จะไปที่ Checkpoint Charlie เมื่อกี้เขาจุดตรง Topography des Terreurs พูดถึงว่าประวัติศาสตร์ของเบอร์ลินแล้วย่อซึ่งคือด้านวันและจะขอให้ฟังตอนนี้เราอยู่ในร้านที่เขาแบบ Burning Books ในปี 1933 เนาะข้างหลังเนี้ยมันเขียนว่า Humboldt Universität แล้วก็ด้านล่าง Juristische Fakultät ก็คือแบบ Law School อ่ะก็แบบ Jurisdiction แล้วก็ Faculty ใช่ไหมส่วนสีชมพูเนี้ยเป็น Opera House ของเขาที่สร้างโดยกษัตริย์ Friedrich III ส่วนสีเขียวข้างหลังวงกลมไม่รู้เห็นไหมอ่ะเป็น memorial ที่เกี่ยวกับ burning books แล้วก็ตรงกลางอันนั้นหายไปแล้วตรงพื้นคือเขาทำแบบเป็นห้องเล็กๆแล้วก็มีลิ้นชักที่สามารถที่จะบรรจุหนังสือได้ 20,000 เล่มเป็น memorial เขาเพื่อมันจะบอกว่าคือข้างบนมันจะสร้างเป็นกระจกแล้วข้างในเป็นห้องเล็กที่เราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วเขาทำเป็นสีขาวเพื่อเหมือนต้องการสื่อถึงแบบกระดาษสื่อแบบความเหมือนแบบกระดาษที่มันไม่มีอะไรเขียนลงไปอะไรที่มันแบบว่าหายไปแล้วว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือที่ข้างบนเนี่ยสร้างเป็นกระจกเพราะเวลาเรามองเข้าไปเราเห็น reflection ของตัวเองแล้วเราจะได้เหมือน interpret ว่ามันแบบหนังสือที่มันเบิร์นไปแล้วมันไม่สามารถจะ reprint ได้อย่างเงี้ยคืออยู่เบิร์นมันไปแล้วอยู่เบิร์นความรู้อยู่เบิร์นอะไรหลายอย่าง history มัน always repeated itself in some kind of way มันคือ Humboldt University เป็น University อันดับ 3ความสำคัญมันก็คือจริงๆแล้วมันสร้างมาจากกษัตริย์ฟริดริชนี่แหละแล้วเขาแบบมีพี่ชายซึ่งแบบเป็นเกย์แล้วต้องแบบบังคับแต่งงานหรือน้องชายนี่แหละบังคับแต่งงานแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้รักกันขนาดนั้นก็เลยคนนึงคือแฟนผู้หญิงก็อยู่ปีกนี้แล้วตัวเองแบบปีแบบเป็นแอฟแฟร์กับแบบเซอร์เวนที่เป็นผู้ชายกับอยู่ปีกนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่ามีแบบจดหมายที่เขาแบบเหมือนเขียนโต้ตอบกันกับพี่ชายเขาว่าเรื่องที่แบบเขาแบบเป็นแอฟแฟร์อะไรกับเซอร์เวนเขาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำจะเป็นมิวเซียมอินเซลก็คือมิวเซียมไอแลนด์แล้วก็จะไปทีวีทาวเวอร์กันแฟนเซทุกคนนะจะข้ามไปมิวเซียมอินเซลฝั่งนี้มีพิพิธภัณฑ์นั้นก็แบบเทอร์กามอนส่วนนี้ก็เบลลินาโดมสวยมากข้างบนสีทองเนี่ยคือทองแท้นะที่เขามาตั้งทีหลังแบบเอามาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแบบอันเนี้ยมันก็โดนถล่มไปช่วงสงครามนี่แหละเขาบอกว่าแบบ most part of Berlin แทบจะพอ 92% ที่
มันต้องรีวิวเพราะว่าโดนแบบถล่มไปช่วงสงครามโลกที่สองอันนี้คือ Artes Museum นะคะข้างในก็จะเป็นแบบของโบราณแบบว่ายุคแบบ ancient อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีแบบมิวเซียมหลายอันมีแบบเป็นแบบอาร์ตก็มีแบบศิลปะอะไรก็มีส่วนอันนี้น่าหลีน่าดอกเข้าไปได้แต่ว่าคนละ5 ยูโรแต่ถ้าเกิดว่ายูมีเบอร์ลินลดค่ากลางจะลดไป20%ถ้ามีเบอร์ลินคาร์ดเข้าฟรีเรามามืดมากเรามาสู่เบอร์ลินโดมด้านบนกันนะคะเดินประมาณตึกประมาณ4 ชั้นได้ข้างหลังนี้เป็นแฟนเซทัวร์เทเลวิชั่นทาวเวอร์ด้านแบบเนี้ยที่เป็นแม่น้ำจะเป็นแม่น้ำถ้าภาษาอังกฤษน้ำเอลเบอร์ก็สวยงามถึงแล้วค่ะโบสถ์มารีเคเชอร์อันนี้คือแฟนเซทัวร์อันนี้คือน้ำพุชิไลไปดูแล้วก็ด้านหลังตึกสีแดงนี้นะคะคือราเทาส์นะคะราเทาส์ก็คือเป็นให้กับเทศบาลที่เขาแบบดูแลประจำแบบเมืองอะไรอย่างเงี้ย vibrant lively สุดๆเลยอันนี้คือ Alexander Platz นะคะจะเห็นว่าสวยมากแล้วนี้เป็นแกลเลอรี่คอฟฟูดนะคะห้างนะคะซัตเทิลก็มานะคะไอคอนของ Alexander Platz นะคะก็คือไอ้กลมๆวันเนี้ยที่บอกแบบบอกวันที่ก็บอกเวลาที่ถึงนิวยอร์กนิดนึงถึงแม้จะไม่เคยไปแต่ก็คล้ายอยู่นี่ก็คือมาอยู่ที่ East Side Gallery แล้วนะคะก็วิธีการมาก็คือมาสถานีรถไฟเบอร์ลินออสต์นะคะหรือว่าเบอร์ลินอีสต์เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เนี่ยกำแพงยาวไว้เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เรากำลังตามหาไอคอนที่เป็นรูปแบบ2 ผู้นำแบบจูบกันอยู่จูบปากกันอะไรเงี้ยแบบแสดงแบบพีซว่าเจอเบอร์ลินมอลเวอร์นะคะเบอร์ลินอีสต์ไซด์แกลเลอรี่มอลเวอร์ก็คือกำแพงนั่นเองนะคะที่สงสัยว่าเป็นอะไรนะคะเพราะว่าข้างนอกมันมีการ construction อยู่ทางขวามือนะก็ได้เสียงดังมากช้าจริงๆนะคะช้าจริงๆเคยมีคนถามว่าแล้วมันแบบว่าไม่หายไปตามแบบเวลาหรอเขาบอกว่าต้องมีการมาเติมบ้างอะไรอย่างนี้ โอเคคือพอเราเดินจาก East Side Gallery มาได้นิดนึงใช่ไหมก็จะมีว้าว
มันก็จะมีทางลงมาอูเฟอร์ก็คือทางเดินริมน้ำอะไรเงี้ยแล้วหลังก็จะสามารถถ่ายเห็นโอเบอร์บอมบริเกอร์หรือโอเบอร์บอมบริดจ์ได้เนาะเนี้ยแสงนิดนึงแต่ว่าก็สวยดีนะมาอยู่ที่ร้านฟาลาเฟลดาร์ฟาลาเฟลมาลองชิมดูเป็นยังไงเป็นอาหารแบบเก๋ๆนี่คือฟาลาเฟลที่เราว่าพูดถึงนะคะมากับโรตีพร้อมชิมยังพร้อมชิมยังอันนี้ดาด้าฟาลาเฟลนั่นไปแล้วนั่นฝั่งนู้นน่ะเป็นขายพวกแบบแอลกอฮอล์ทั้งหลายโอเคก็คือว่าป้ามาหนีไปกินเฝอแล้วมาดูในจานดีกว่าก็อร่อยนะมีแบบอันนี้ก็คือตัวฟาลาเฟลใช่ปะที่แบบเป็นถั่วทอดข้างในก็แบบหน้าตาอย่างนี้ขอโทษที่หน้าตามันเละไปแล้วซอสแบบเผ็ดๆคล้ายๆแบบลาบบ้านเราสีส้มอันนี้แล้วสีเหลืองอันเนี้ยอยากชิมก่อนเหมือนเป็นซอสแบบเปรี้ยวๆมะนาวแล้วก็อันนี้ใส่เฮลตี้น่าจะรู้ว่าเป็นควีนนัวส่วนซอสอันนี้น่าจะคล้ายๆแบบเป็นฮัมมูสอะไรอย่างงี้แล้วก็อันนี้ขาวๆอันนี้เหมือนมายองเนสมากแต่ว่ามายองเนสที่ยุโรปถ้าใครรู้มันจะแบบอร่อยมากๆมันไม่เหมือนมายองเนสบ้านเราที่มันหวานๆแต่มันแบบมันจะคาวๆหน่อยแล้วกินกับเฟรนช์โรสคือดีงามมากับแป้งอันนี้ซึ่งเป็นที่เป็นโรตีเราออกแล้วเหมือนกันดีมากๆถัดมาจากร้านนาดาฟาลาเฟลคือร้านเฝอนี่นะคะซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดียังไงแต่ว่าคือคนกินเยอะมากและป้ามาบอกว่าอร่อยก็น่าจะผ่านอันนี้เฝออะไรอ่ะไก่เฝอไก่อันนี้เฝอเนื้อเดี๋ยวไก่มาชิมหนึ่งเฝอหมดไปแล้วแล้วเมื่อกี้ลืมบอกนะคะดาด้าฟาลาเฟลตรงนู้นนะคะเป็นเพลทจะแบบ7 ยูโรแต่ถ้าเป็นแซนด์วิชจะ 4.5 ก็แบบนี้น้อยกว่าอันนี้เฝอเท่าไหร่8-9สุดยอดเลยก็มาชิมกันได้นะคะเรามาลองสถานีนะคะอูบานโฮฟโอราเนียนเบเกอร์ทัวร์นะคะอันนี้คือสถานีแทรมแหละแต่ว่าใต้ดินก็คือชื่อเนี่ยอูบานโฮฟก็คืออูบานใช่ปะโอราเนียนเบเกอร์ทัวร์แล้วก็เดินมาตืดจะเห็นแบบร้านอาหารเรียงรายก็คือตรงนี้ละกันคือ Airbnb เนี้ยไม่ได้แบบดีเวอร์น่าหรูอะไรนะแต่คือแบบเฮ้ยห้องแบบน่ารักอ่ะมีแบบตู้อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยพรมคือสะอาดสำคัญสะอาดแต่ก็ไม่มีแอร์คอนดิชันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเดี๋ยววนไปดูห้องน้ำกันต่ออันนี้ตึงของเดินเข้ามาก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่เปิดไฟค่ะตึงครบค่ะฮัลโหลนี่เรียบร้อยคือโอเคคือคลีนคือดีแล้วอ่ะคือเขาอ่ะอยู่อพาร์ตเมนต์แบบห้องตรงข้ามแบบว่าถ้าเดินออกทะลุประตูนี้ออกไปแค่จะเป็นที่โล่ใช่ไหมแล้วก็เป็นห้องเขาซึ่งติดอย่างเดียวคืออยู่ชั้น3คือต้องเดินขึ้นมา3ชั้นแล้วก็บอกไซส์กลางยิ่งนี้สุดท้ายก็คือต้องให้เขาช่วย เพราะว่ายิ่งไม่ไหวก็สบายแต่ว่าคืนนี้มาดูว่ามันจะร้อนไหมถ้าใครมาแล้วนะก็สนใจก็เปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วเปิดฮีเตอร์ซะนะ Airbnb ชื่อน่ารักมากไม่น่าแต่เขาเล่น Despacito อยู่ Despacitoนั่นก็จะ Despacito นั่นก็จะ Sarolito ถ้าใครมาเชฟปี2017นะคะเปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวัน